สหประชาชาติจัดให้ไทยติด1 ใน 10 อันดับประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดครับทำให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติต้องหาแนวทางเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อภาพลักษณ์และก็สิ่งแวดล้อมของไทยนะครับติดตามจากรายงานของคุณชุสนะตันตยานนท์ครับข้อมูลจากโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติได้ออกรายงานผลสำรวจการทิ้งขยะพลาสติกลงสู่ทะเลโดยไทยอยู่ในอันดับที่ 6 ของโลกที่ทิ้งขยะพลาสติกลงสู่ทะเลมากที่สุดการด้วยในส่วนนี้การในส่วนของประเทศไทยก็ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่าขยะเหล่านี้เกิดจากกิจกรรมทั้งบนบกและในทะเลซึ่งไทยมีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล 23 จังหวัดเกิดขยะกว่า 10.7 ล้านตันต่อปีนำไปกำจัดอย่างถูกต้อง 5.3 ล้านตันต่อปีหรือ50%แต่ที่เป็นปัญหาคือขยะที่ไม่ถูกกำจัดหรือจัดเก็บอย่างถูกต้องกว่า 3.6 ล้านตันต่อปีหรือ34%ซึ่งขยะเหล่านี้ถูกปล่อยทิ้งและพัดลงสู่ทะเลมากถึง10%กว่า 750 ล้านชิ้นเป็นขยะพลาสติกที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทะเลอย่างมากโดยเฉพาะไมโครพลาสติกที่จะปนเปื้อนสู่ระบบเนื้อเยื่อสัตว์ทะเลที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ซึ่งการแก้ปัญหาต้องเดินไปทั้งระบบตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปถึงระดับประเทศเริ่มตั้งแต่การคัดแยกขยะนำกลับมาใช้ใหม่รวมทั้งการจัดการขยะในลำน้ำที่เป็นต้นตอสำคัญของขยะพลาสติกในทะเลพร้อมสร้างนวัตกรรมและระบบจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพสูงรวมถึงนำกฎหมายเข้ามาใช้ควบคุมในขณะเดียวกันการจัดการระดับชุมชนกรณีของพังงาโมเดลนะครับที่เราจะไปร่วมในการเก็บขยะจัดการขยะที่ต้นทางก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับประสบการณ์กับประเทศในภูมิภาคของอาเซียนได้นะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะขับเคลื่อนนะครับแล้วก็มีการระดมความเห็นจากภาควิชาการต่างๆที่จะมาช่วยเสริมในการจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อแก้ไขปัญหาขยะทะเลในส่วนของกรมควบคุมมลพิษร่วมกับสถาบันพลาสติกดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลขยะพลาสติกของไทยโดยจะใช้เวลาประมาณ1 ปีเพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์การใช้พลาสติกในประเทศที่ถูกต้องสามารถวางแผนจัดการขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะเราก็สามารถจะวางแผนย้อนไปถึงการจัดการได้นะคะอย่างยกตัวอย่างว่าถ้าพลาสติกที่ทิ้งออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นขยะที่เราสามารถเอากลับมาใช้ประโยชน์เอามารีไซเคิลได้เนี่ยเราก็ควรจะรณรงค์นะคะให้มีการแยกไอ้ขยะพลาสติกพวกนี้ตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะไม่ใช่ปล่อยทิ้งลงมาอยู่ในถังขยะแล้วไปสถานที่กำจัดซึ่งตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเอาไปรีไซเคิลหรือใช้ประโยชน์เนี่ยมันจะน้อยลงทั้งนี้ไทยจะเป็นเจ้าภาพประชุมระดับอาเซียนเรื่องการลดปริมาณขยะทะเลในกลุ่มประเทศอาเซียนระหว่างวันที่ 22-23 พฤศจิกายนที่จังหวัดภูเก็ตโดยมีจีนและประเทศยุโรปร่วมด้วยโดยจะแลกเปลี่ยนแนวทางแก้ปัญหาพร้อมกำหนดแผนจัดการขยะในภูมิภาคอาเซียนร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาขยะพลาสติกในทะเลอย่างยั่งยืนชุสนะตันตยานนท์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน